วัสดีครับผมฝนตกยางแห้งครับได้พี่น้องว่ามึงทีมงานไต่เองครับโอ้ได้หลายแท้พึ่งออกครับมาเอาบุญจะไปจับเดี๋ยวมันออกได้ครับนี่นี่ของบ่ขายอย่ามาถามสื่ออันนี้มีแต่ยางอึ่งนี่อึ่งยางครับฝนตกยางแห้งครับผมอยู่บ้านวันเสาร์ผมก็จับไปแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊ะเขาไปจับไปใส่ว่าไปเดี๋ยวไปใส่เขาพอกันหมดแล้วไปบ้านห้องกินอ่ะใส่ไม่อะไรเลยไม่หอดปลาเดี๋ยวปลามีปลาเยอะเสือไม่ต้องปลามาหันอยู่เลยไปหาจับก้อนบัตรเลยไปปลาคอทั้งปุ๊บปลาก็ได้เดี๋ยวยุ่สั่งไปโอ้ปลาปลาสางเลยสากลางโคกเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวไปสากลางโคกปืนทุบน้ำมันทันเดี๋ยวไปหาไต่ก่อนดีครับผมพี่น้องครับพามาไต่อึ้งครับบาทนี่หลังจากที่เบิ้งคลิปหลายคลิปลงไต่อึ้งพ่อแล้วครับตัวแรกครับผมนี่ความจริงผมไต่ไปแล้วละครับรอบหนึ่งได้กบ4 ตัวครับแล้วก็อึ้งอยู่ประมาณจาก2 โลนี่แหละพอดีหาเขตกันน้ำพ่อครับฝนตกมาไต่ตอนฝนตกเดี๋ยวพาพี่น้องเอาเมืองบรรยากาศครับบาทนี่รอบ2ครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมไต่นำทางนี่ละปล่อยแล้วตัวนึงครับผมอึ้งเผาน้อยตัวน้อยแต่ลูกมันเหรอวะนี่ตัวที่2ครับโอ้ข้าเจ้ามีแต่คนได้หลายครับผมมาหันโอ้มึงเป็นครับแต่เบิ่งมาไต่เอื้องตัวปลาได้หลายตัวนี้เดี๋ยวต้มนึงแต่ก็มึงอ่ะกำลังได้2 ตัวหาจับน้ำถนนอะไรครับโอ้ได้หลายป่ะครับหนึ่งถ้าสั่งมึงหลายถุงแล้วนึงน้ำครับถ้ากินเขาบ้านกินเขาจะได้หิวเขาได้หลายแล้วว่าลุยครับหาได้กบไปอ้อมครับผมมาหลังฝนตกวัน3 ทุ่มนะครับตอนนี้เด็กตัวครับประจิต คือออกมาซาเดี๋ยวฝนตกแห้งหันขึ้นมาไม่ได้ความเด่นฝนอยู่นี่วัดเชววันมาบุญครับคนพี่น้องหลายแห้งครับเพราะน่ะอึ้งห้องเต็มอยู่ในสระนะครับผมขี่รถไต่เลยครับว่าได้รอบนี้ก็ดิพาไปเมืองอยู่เฮียนแหละครับเสียดายบ่มีเขตกันน้ำครับบ่ได้เอาเขตกันน้ำมาคนหลายแห้งครับนี่โอ้ยมันจะไฟคนอึ้งห้องครับทงอยู่โอ้อึ้ง100 เต็มอยู่พี่น้องครับจับจังไรเนาะบัดนี้เห็นบ่ครับมึงยากจักหน่อยนี่ครับผมอุ้ยอีกตัวหนึ่งหมดต่ำเดี๋ยวตัวเดียวตามเสียงอึ้งไปครับตามเสียงอึ้งหันฝนตกบักย่างแห้ง
งยิงห้องครับทงอาสิมันมืดจักหน่อยเด้อครับโอ้ยเงียบซ้ำยิงก็ได้มันต้องแห้งที่แรกนี่แหละครับผมตกสู้มือเกือบสู้มือนี่เหมือนนี่อะไรแห้งครับกูมูโอ้โหพอแล้วตัวนึงนี่ครับห้องก็นี่2 ตัวโอ้อึ่งแห่ไข่เดี๋ยวไปเต้นไปหาหมูอ่ะนี่ครับผมจวดโอ้หมุดเบิดบ่อแห้งหลายนี่ครับร้อยขึ้นมาอยู่นี่จับมึงจับได้บ่อึ๊บนี่กบคือว่ามีได้หน่อยตอนฝนตกแห้งๆผมก็ได้ไป4 ตัวครับกบทายบ่ได้น้ำสิเขากล้องครับยาวเด้อครับผมคลิปนี้พาพี่น้องมาไต่อึ่งเปล่าคนหลายแห้งครับพี่น้องไปเต็มเลยนี่ห้องก็นี่โอ้โหนี่น้ำครับอึ๊บได้อยู่ครับได้อยู่เปลี่ยนตัวหนึ่งครับอึ๊บ2 ตัวอ้าวว่าพี่น้องในเมืองครับเดี๋ยวไปเมืองมูอยู่บ้านน้ำอยู่บ้านได้หลายแห้งครับกบนี่ตัวใหญ่นี่สางตัวหนึ่งครับร้อยลองอยู่นี่อุ้ยเกือบตกน้ำนี่ครับผมโอ้ยแม่ใครใส่ละห้องก็ใส่ละโอ้ยไกลๆผมครับเป็นกบจักตัวตอนฝนตกแห้งๆพ่อกบหา6 ตัวจับได้4 ตัวครับไปเบิ่งตัวนี้ครับผมห้องเลยโอ้ยอยู่กลางสั่งบนห้องที่ผมโอ้เข่าคู่ครับอึ้งเข่าคู่เห็นบ่เนาะไก่โพดซุ้มก็ไม่ได้ตัวนั้นก็อยู่กลางสั่งเอาบ่ได้ครับผมมืดนี่แต่เสียงโอ้ยหมดลงต่ำมาสิท้ายมึงโอ้ยเห็นอยู่ครับได้อยู่มันเศร้าตัวกับมันแฉะครับห้องเต็มอยู่ยางม้าหายหมดซึ่งแง้มอยากจักหน่อยเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆพยายามคืนฟังเสียงออกกันแล้วกันครับห้องขับทงอยู่ฝนก็ย่อยอีกแล้วเดี๋ยวไปรถกันครับตัวหนึ่งลงหนีครับอุ้ยได้อยู่อุ้ยวันบ่ได้วันไทยอุ้ยเกือบล่มครับวันไทยพี่น้องเบิ่งต่อมันห้องวะนี่พอแล้วบักไงเลยครับแม่ไข่
นี่ครับผมโอ้บักเอฟเห็นบ่ครับนี่นี่โอ้โหใหญ่แห้งครับอึ้งตัวนี้ปุ่นบนน้ำเหรอตัวอยู่ทางปุ่นโอ้ไข่เต็มท้องครับผมจังคักโอ้คนหลายแห้งครับแตกมาเหมือนบ้านอึ้งออกทีแรกครับของทางบ้านผมคนก็เลยหลายจักหน่อยโอ้แม่นี่ไหมจังคักผมจังคักพี่น้อง โอ้โหต้มแซ่บๆไปครับผมสิได้หาเขียดกันน้ำบ่พอครับทุกท่านนี่เห็นตอนฝนตกซึ่งหลายแห้งครับคนก็หลายผู้ลังคนเนี่ยเป็นกระสอบโอ้ยขี่รถมาก็กำลังเต้นความทางตัวหนึ่งครับนี่อึ้งยางครับอึ้งยางน้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยสานี่อึ้งหลายแห้งครับผมร้อยเต็มน้ำอยู่พวกน่ะเสียงห้องลงไปไม่ได้ครับสาเลือกโคตรแต่แค่ฟังเสียงครับอึ้งจะได้น้ำบ่ได้เอาแนวตักมาครับโอ้ห้องเต็มเลยครับเสาสัมอึ้งห้องเต็มเลยครับว่าลงไปว่าได้ครับเลิกโพดขึ้นลำบากนะสั้นหมดยังครับไปครับผมหาหม่องไม้เอาง่ายๆโอ้ยครับมันเพิ่นได้กระสอบหนึ่งแต่ครับได้กบบ่ สอบได้ยังไง เด็กกบบ่ บ่ครับ ไม่ได้เดี๋ยวพวกไปใหญ่เทียบบ่ เห็นครับไม่ใช่เทียบได้ถุงยางหนึ่งถุงยางหนึ่ง เพิ่นอยู่น้ำคนไหนครับ นี่ผมพ่อเพิ่นยุ่นนี่ละถนนนี่แหละยุ่ซื้อน้ำมีอะไรทางเขาบ้านน้ำมีอะไรทางเขาเฮียนนะเฮียนมีอะไรไหมเพิ่นตรงไปอีกไปน้าเพิ่นผมเข้าบ้านก่อนรอบสองเนี่ยนี่ผมรอบแรก หลายบ่ครับ รอบแรกเกือบเต็มนี่เราทุ่งเลย เอาแต่ข้างไหน นี่เราน้ำถนนเลยครับใต้น้ำถนน โอ้เสียงมาไว้ตัวนั้นอันนี้ ฝนตกอีกแห้งแล้วผมมาได้อันกบใหญ่4 ตัว ว้า บักใหญ่เลย มันอยู่น้ำถนนไหมกบไหม มันแบบย้ำฝนตกมันออกมาทายจะกินข้าวอยู่อ่ะจังหน่อยเด้อว่ะ ผมมาคนบ่หลายเด้แต่อยู่2-3 คนกับลุงจิ๋มอยู่นี่ พยายจิ้มได้อย่างไรมา โอ้ยเต็มกระสอบเต็มกระสอบบ่ล่ะวะ ครับเพิ่งเก่าอยู่แต่สั่งนั่นน่ะ ผมกับใต้น้ำถนนกับเพิ่นเนี่ยกลับก่อนครับอันนี้พอเหรอก่อนกลับบ้านมาเบิ่งผลงานทีมงานกันครับผมไม่ ไปไหนมาแต่ใส่คือบ่ได้ คือได้หลายเลย ใส่เหมือนซื้ออันเอายาสูบเอาจังซี่ล่ะจับเอาแม่ เบิ่งนี่ ยาสูบมันซ้ำเทียน เอาเท่านี้ละเอา ได้ซ้ำนี่ซ้ำเดียวนี่ล่ะ เอาพ่อต้มนี่ละ เบิ่งพกไปมานำ หลายไม่ต้องไหนได้ใส่เลย นี่อันนี้ไตอยู่ใส่นี่ ฮะ ไตอยู่ใส่ ยึดนี่เอาหน่อย ได้หลายแต่ไม่ได้ดำแล้วแต่ อันนี้อึ้งเผาแบบนี้อันนี้อึ้งยางอึ้งแดงกับมีตัว นี่หมดแค่แดง ใช่ล่ะ
เอาไว้อย่างตัวน้อยเลย ตัวอันนี้ตัวใหญ่นี่เนี่ยตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยปล่อย ขายโลจะบาทครับให้มีคนซื้อ บ่ขายตัว เอาไป เดี๋ยว เอา ไป ไปวัด ปล่อย ดิ เดี๋ยวไปปล่อย เอาไปวัดดิ เดี๋ยวไปปล่อย ตรงแม่หลวงพ่อดิ จับเอาไป ดูนกตัวไข่นี่ตัวไข่ดูดูคุย ได้ยักษ์ตัวแน่เหรอ ตัวไข่พี่น้องเอ้ย ใช่โอ้ยมันเกี่ยวคนโอ้ไข่เลย ตัวไข่ ไม่ มัน ไข่ ลูกมัน โอ้ตัวใหญ่แฮงตัวนี้เต็มมือเลยว่ะ ตัวนี้แหละสิไปปล่อย เห็ดพันธุ์ดิ ปล่อยลงทองไอ้สามอยู่ไปไหน จังบัดนี้มันตัวแข้งอีหลีครับ ฮะ ผลงานผมไปให้ที่ตัวนี้ใหญ่แฮงตัวนี้ให้ที่ได้หลายพวกนะให้เบิ้งคือเสื้อดิอาขวางไงเนาะเอาไปจับก้อนมาเลยพอเหรอเอาพอกินเหรอบ่อะไรหรอกมามือผลงานครับนี่ที่ผมไปไต่ครั้งรอบแรกครับผมสองอันครับผมนี่ นี่ครับกบใหญ่แห้งกับกบอ้อมเสียบๆครับกบทงกบนะ4 ตัวครับโอ้เหลืองอุ้ยหุยครับตัวนี้กบแม่ดำปื้อโอ้จางแห้งครับนี่ไม่ได้ไหมครับเอาถือใส่ก่อนส่งมันไปครับผลงานคลิปนี้จวดยางแห้งครับผมพี่น้องก็ติดตามด้วยครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติอยู่หากินให้พี่น้องเอาเมืองคือเก่าเหรอครับกบงามๆครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกันคือเก่าพอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมจวดอีหลี